สวัสดีเลยอ่ะกำลังจะเฮ้ยก็ขับจ้าอ่ะก็วันนี้สาวพอเลยยังถึง30เลยใช่แล้วรถตัวน่าจะแล้วเจ้คนเป็นอย่างไรก่อนนั่นน่ะมันตังมันแบบดีYouTube นี่หมีเนี่ยเทียงสุดตังเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์บะหมี่ตัวนั้นเนี่ยกูงูเน่าแล้วมีจ้ะหมีงูเน่าแล้วยางมันแข็งอ่ะขี้ ไอ้ บว ไหน ย แกไปใส่มาวันนั้นยางมันแข็งอ่ะเนาะขี้บวยมันก็บอกเวยนะเนาะสาวเดียวเนี่ยยางมันได้แข็งไปโดนน้ำดิ้นหน้าผามันจะปุ่มปั๊มปั๊มโอ้ยแล้วเดี๋ยวนี้10 เดียวได้นี่ครับอ่ะน้ำมันเสี่ยงปุ๋ยเกิงถังยังถึงตีอ่ะต้องเอาไปวน2 ตีกันเลยนะ